1 2 3 4เฮ้ยแซงไปแล้ว Oh no เกมนี้ชื่อว่าเกม เป็นไดมือ ว้าว มีอุปกรณ์อะไรบ้างครับ1กระดานที่เราทำมา 2 2ลูกเต๋าครับ แล้วก็อันสุดท้าย 3 ตัวเดิมครับใช้อะไรก็ได้นะครับใช้กดแบบที่2ครับฝ่ายกระโดดหัวเทียนเล่นเราต้องเริ่มด้วยการเลือกคนเล่นก่อนนะครับ เปล่าฉิบ โอ๊ย6 6 จับประตูเหยียบ5ครับ1 2 3 4 5 2เฮ้ยทำไร 1 2 3 การเล่นเกมต้องเคารพกติกานะคะไม่เอาเล่นกันไม่ได้เกมนี้อาจจะทำให้ตีกันได้นะ No 1 2 3 4 5 6 3ค่ะ1 2 3อุ๊ยระวังงูนะโอ้ยจะทันแล้วอ่ะ4ค่ะ1 2 3 4อุ๊ย4เฮ้ยแซงไปแล้ว6 1เฮ้ย2 3 4 5 6โอ้ตามมาแล้วค่ะ3ค่ะ6อะไร1 2 3 4 5 6ทันแล้วเร็วๆแต่นาเป็นคนคอยเอาเร็วโอ้โห